ให้มันสุกก่อนเนาะมันจะสุกยากกว่าพี่เบนวางไว้ในใจก็ได้ตายหาแล้วป้าเลยมาใส่เป็นไรปะเนี่ยตัดปัญหาเรื่องพ่อทะเลาะกับหมาที่บ้านต้องก็เลยซื้ออาหารหมาให้มันกินซะเลยแต่มันที่จะเป็นทอดก่อนเลยค่ะ yes สวยงามเลยมาตาเบ้แต่ถ้าจะกินเองฝากพี่ซื้อได้นะหมูยอนี่คือตัวที่มาทำให้กินเนี่ยยออ้วนอันนี้มันจะเยอะแป้งแต่ว่าอันอ้วนจะไม่ค่อยมีแป้งโอ้โหป้าเราดูแค่อย่างนี้ก็ดูเลยนะแค่อย่างนี้ก็ดูถ้าจะซื้อไว้เขาก็ต้องรู้ดิเรียงกัน789ใช่คุยกันเรื่องหอยใช่ไหม
ไปเลยว่าหนูรักค่ะคุณนาแล้วเนาะมันแอบเดินไปข้างหลังอะค่ะ อยากได้ฟุตเทจอีตัวนั้นเหมือนกัน เดินไปข้างหลังแล้วก็โดนไล่ โอ้โบเท่าไม่มันมีกะเพราโรย คนเลยแหละ ดอกมานี้เป็นช่อเลย